เตี๋ยวน้ำตกครับผมเอ็นล้วนๆครับเตี๋ยวเนื้อน้ำตกครับทั้งเอ็นทั้งมันครับผมนะครับกินก๋วยเตี๋ยวครับผมเตี๋ยวน้ำตกเอ็นครับเอ็นล้วนๆเลยครับสวัสดีครับพบกับช่องน้ำใจกรรมกิจผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามครับเตี๋ยวในซอยครับผม60 บาทคุ้มครับต้องกินให้หมดนะครับมันเยอะเส้นเหนียวนุ่มไม่มีใครเข้ามาเหรอไอ้อ้วนมันเรียกทุกคนมันบินวนอยู่ใต้เตียงเดี๋ยวมาร้องเข้าไปหาพี่ไปเอ็นเด้งๆครับ
วันนี้วันพฤหัส หยุดงานครับผม นอนพักผ่อนเอ็นก็นุ่มมากเลยเอ็นกินหมดนี่ครับจุกเลยครับผมเผ็ดก็อร่อยนี่กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะครับผมมันต้องใส่เครื่องปรุงนะแบบเต็มที่ใส่ตามใจปากเลยครับโอเควันนี้ก็เราจบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมติดตามนะครับผมอย่าลืมติดตามกดติดตามกดไลค์กดติดตามให้ช่องธงชัยกำมะกิจด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ